สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากอดีตพอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านย้อนอดีตไปสำรวจเรื่องราวที่ทั้งลับลึกและน่าทึ่งชนิดที่ว่าคุณอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนวันนี้เราจะไม่ได้ไปกรุงโรมไม่ได้ไปอียิปต์โบราณแต่เราจะเดินทางไปยังประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่เองประเทศลาวครับแต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งคิดว่าเราจะไปพูดเรื่องหลวงพระบางหรือเวียงจันทร์ในแง่มุมของแหล่งท่องเที่ยวนะครับไม่ใช่เลยวันนี้เราจะดำดิ่งลงไปในห้วงเวลาแห่งความขัดแย้งที่ถูกซุกซ่อนไว้ใต้พรมแห่งประวัติศาสตร์โลกเป็นสงครามที่มหาอำนาจอย่างอเมริกาปฏิเสธเสียงแคลงว่าเราไม่ได้ทำแต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขากลับทุ่มสรรพกำลังมหาศาลชนิดที่โลกต้องจารึกเรื่องราวนี้มีชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่าสงครามลับในลาวเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสงครามต้องเป็นความลับแล้วใครรบกับใครทำไมต้องเป็นที่ลาวแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับสงครามเวียดนามที่โด่งดังไปทั่วโลกล่ะเตรียมกาแฟแก้วโปรดของคุณให้พร้อมหาที่นั่งสบายๆแล้วปล่อยใจให้เดินทางไปกับเราได้เลยครับเพราะเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้มันทั้งซับซ้อนดราม่าและเต็มไปด้วยวีรกรรมและการเสียสละที่โลกต้องลืมแต่เราจะไม่ลืมครับบทที่ 1 หมากกระดานที่ชื่อลาวเอาละครับทุกท่านก่อนอื่นเราต้องมาปูพื้นกันก่อนลองจินตนาการถึงโลกในช่วงทศวรรษ 1950 ถึง 1960 นะครับนี่คือยุคของสงครามเย็นโลกทั้งใบถูกแบ่งออกเป็น2ขั้วชัดเจนฝ่ายเสรีประชาธิปไตยที่นำโดยสหรัฐอเมริกาและฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่นำโดยสหภาพโซเวียต2ยักษ์ใหญ่นี่เขาไม่รบกันตรงๆหรอกครับฉลาดเกินไปแต่พวกเขาจะสู้กันผ่านสิ่งที่เรียกว่าสงครามตัวแทนคือไปสนับสนุนประเทศเล็กๆให้รบกันแทนเหมือนเล่นหมากรุกโดยใช้ชาติอื่นเป็นตัวหมากนั่นแหละครับทีนี้หมากตัวสำคัญในกระดานเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือลาวนี่เองทำไมต้องเป็นลาวหลายคนอาจจะสงสัยลาวเป็นประเทศเล็กๆที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงชันแล้วทำไมถึงกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญไปได้คำตอบง่ายนิดเดียวครับที่ตั้งของลาวไงล่ะครับลองกางแผนที่ดูนะลาวมีพรมแดนติดกับจีนและเวียดนามเหนือคอมมิวนิสต์ทางทิศเหนือและตะวันออกส่วนทิศตะวันตกก็ติดกับไทยพันธมิตรของอเมริกาและทิศใต้ติดกับกัมพูชาและเวียดนามใต้ฝ่ายโลกเสรีเห็นภาพไหมครับลาวคือรัฐกันชนที่ขั้นกลางระหว่าง2อุดมการณ์อย่างสมบูรณ์แบบอเมริกาในยุคนั้นเชื่อสุดใจในสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีโดมิโนพวกเขาคิดว่าถ้ามีประเทศใดประเทศหนึ่งในภูมิภาคล้มเป็นคอมมิวนิสต์ประเทศข้างๆก็จะล้มตามกันไปเป็นทอดๆเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อๆกันนั่นแหละครับและการเสียลาวไปให้คอมมิวนิสต์ก็เปรียบเสมือนการเปิดประตูหลังบ้านให้เวียดนามเหนือสามารถส่งกำลังบำรุงและทหารเข้าไปยังเวียดนามใต้ได้อย่างสะดวกโยทินซึ่งนั่นคือฝันร้ายที่สุดของอเมริกาดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้โดมิโนตัวแรกล้มสนธิสัญญาเจนีวาปี 1954 และ 1962 จึงถูกจัดทำขึ้นกำหนดให้ประเทศลาวต้องเป็นกลางและห้ามมีกองกำลังทหารต่างชาติเข้ามาตั้งฐานทัพเด็ดขาดฟังดูดีใช่ไหมครับเป็นกลางสันติภาพแต่ในโลกแห่งความจริงนะเหรอมันเป็นแค่กระดาษแผ่นเดียวที่ไม่มีใครเคารพเลยเวียดนามเหนือแอบส่งทหารเข้ามาในลาวเพื่อสร้างและคุ้มกันเส้นทางลำเลียงพลในตำนานที่ชื่อว่าเส้นทางโฮจิมินห์ซึ่งทอดตัวยาวเลาะเลียบชายแดนตะวันออกของลาวเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงกองกำลังเวียดกงในเวียดนามใต้เมื่อเวียดนามเหนือแหกกฎอเมริกาจะยอมอยู่เฉยๆได้ยังไงล่ะครับแต่จะส่งทหารเข้าไปตรงๆก็ไม่ได้เพราะมันผิดสนธิสัญญาเจนีวาที่ตัวเองเพิ่งลงนามไปหมาดๆนี่คือจุดเริ่มต้นของคำว่าลับครับแล้วอเมริกาทำยังไงล่ะคำตอบคือ CIA ครับหน่วยสืบราชการลับกลางของสหรัฐได้รับไฟเขียวให้ดำเนินปฏิบัติการลับสุดยอดในลาวภารกิจของพวกเขาคือ 1. ก่อตั้งและฝึกกองกำลังท้องถิ่นเพื่อต่อสู้กับฝ่ายคอมมิวนิสต์ในลาว 2. ขัดขวางและทำลายเส้นทางโฮจิมินห์ให้ได้มากที่สุด 3. ทั้งหมดนี้ต้องทำอย่างลับๆห้ามให้โลกรู้เด็ดขาด
และนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามที่ยิ่งใหญ่และนองเลือดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์แต่กลับถูกซ่อนเอาไว้ในม่านหมอกแห่งขุนเขาและสายลมของประเทศลาวครับบทที่ 2 3 เจ้าชายและการมาถึงของชาวม้งการเมืองในลาวช่วงนั้นต้องบอกว่าวุ่นวายสุดๆครับมันคือเรื่องราวของ3เจ้าชายที่เป็นพี่น้องต่างมารดากันแต่กลับมีอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกันสุดขั้วเหมือนละครหลังข่าวเลยใช่ไหมล่ะครับ 1. เจ้าสุวรรณภูมาผู้นำฝ่ายเป็นกลางท่านพยายามอย่างยิ่งที่จะประคับประคองรัฐบาลผสมให้คงอยู่และรักษาสถานะความเป็นกลางของลาวเอาไว้แต่ท่านก็เหมือนคนกลางที่ถูก2ฝ่ายดึงแขนจนแทบจะขาดออกจากกัน 2. เจ้าบุญอุ้มณจำปาสักผู้นำฝ่ายขวาซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอเมริกาและราชอาณาจักรไทยท่านต้องการให้ลาวอยู่ฝ่ายโลกเสรีอย่างชัดเจน 3. เจ้าสุภานุวงศ์หรือเจ้าชายแดงผู้นำกระบวนการประเทศลาวซึ่งเป็นฝ่ายคอมมิวนิสต์และได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากเวียดนามเหนือเห็นไหมครับแค่ในประเทศตัวเองก็รบกันจะแย่อยู่แล้วทีนี้พอมีมหาอำนาจจากข้างนอกเข้ามาแทรกแซงอีกก็บันไลสิครับฝ่ายประเทศลาวที่ได้เปรียบเพราะมีกองทัพเวียดนามเหนือหนุนหลังเริ่มรุกคืบขยายอิทธิพลไปทั่วภาคเหนือและภาคตะวันออกของลาวกองทัพของรัฐบาลราชอาณาจักรลาวก็สู้แบบแกนๆไม่ค่อยมีใจรบเท่าไหร่เพราะปัญหาคอร์รัปชันและความแตกแยกภายใน CIA เห็นท่าไม่ดีแล้วครับถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปลาวตกเป็นของคอมมิวนิสต์ทั้งประเทศแน่ๆพวกเขาต้องการกองกำลังใหม่กองกำลังที่มีประสิทธิภาพมีใจสู้และที่สำคัญคือต้องรู้จักภูมิประเทศเป็นอย่างดีแล้วพวกเขาไปเจอใครล่ะครับคำตอบคือชาวม้งครับชาวม้งคือกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนยอดเขาสูงทางตอนเหนือของลาวพวกเขามีประวัติศาสตร์อันยาวนานในการต่อสู้เพื่ออิสรภาพและความเป็นตัวของตัวเองไม่ชอบให้ใครมากดขี่หรือปกครองพวกเขาเป็นนักรบโดยสายเลือดมีความทรหดอดทนอย่างเหลือเชื่อและรู้จักทุกซอกทุกมุมของป่าเขาในแผ่นดินตัวเองดีกว่าใครที่สำคัญที่สุดคือชาวม้งกับฝ่ายประเทศลาวและเวียดนามเหนือไม่ถูกกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับเหมือนมีเรื่องบาดหมางกันมานาน CIA มองเห็นโอกาสทองตรงนี้เลยนี่แหละคือพันธมิตรที่สมบูรณ์แบบ CIA ได้เข้าไปติดต่อกับผู้นำชาวม้งที่ทรงอิทธิพลที่สุดในตอนนั้นเขาคือชายผู้ที่จะกลายเป็นตำนานนายพลวังเปาวังเปาเป็นนายทหารชาวม้งในกองทัพลาวเขาเป็นคนที่มีบารมีมีความทะเยอทะยานและเป็นที่เคารพรักของชาวม้งอย่างยิ่ง CIA ได้ยื่นข้อเสนอที่วังเปาไม่อาจปฏิเสธได้คุณและคนของคุณสู้เพื่ออิสรภาพของพวกคุณบนแผ่นดินของคุณเองส่วนเราจะจัดหาทุกสิ่งทุกอย่างให้ทั้งอาวุธเงินทุนการฝึกและที่สำคัญที่สุดคือกำลังทางอากาศข้อตกลงถูกจัดตั้งขึ้นอย่างลับๆกองทัพชาวม้งที่นำโดยนายพลวังเปาจึงถือกำเนิดขึ้นพวกเขาถูกเรียกว่ากองทัพลับหรือ SGU ภารกิจของพวกเขานั้นหนักหนาสาหัสยิ่งนักต้องต่อสู้กับกองกำลังประเทศลาวและทหารเวียดนามเหนือที่มีจำนวนมากกว่าและมีอาวุธดีกว่าหลายเท่าตัวและแล้วสงครามที่แท้จริงก็ได้เริ่มต้นขึ้นบนเทือกเขาอันสลับซับซ้อนของลาวโดยมีชาวม้งเป็นหัวหอกและมี CIA เป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังบทที่ 3 แอร์อเมริกาและเมืองลับแลล่องแจ้งเมื่อมีกองทัพลับแล้วคำถามต่อมาคือ CIA จะส่งเสบียงอาวุธและยุทธปัจจัยต่างๆเข้าไปให้กองทัพของนายพลวังเปาได้อย่างไรในเมื่อทำแบบเปิดเผยไม่ได้คำตอบของพวกเขาก็ลับสมชื่อครับพวกเขาสร้างสายการบินของตัวเองขึ้นมาแต่มันไม่ใช่สายการบินพาณิชย์ทั่วไปนะครับมันมีชื่อว่าแอร์อเมริกาภายนอกแอร์อเมริกาก็เหมือนสายการบินขนส่งสินค้าธรรมดามีเครื่องบินใบพัดรุ่นเก่าๆอย่าง C47 C123 หรือเครื่องบินเล็บที่ขึ้นลงในระยะสั้นๆได้แต่นักบินของสายการบินนี้น่ะสิครับไม่ธรรมดาพวกเขาคืออดีตนักบินมือฉมังจากกองทัพสหรัฐที่ถูกจ้างมาด้วยค่าตัวแสนแพงเพื่อทำภารกิจเสี่ยงตายในแต่ละวันลองนึกภาพตามนะครับนักบินเหล่านี้ต้องขับเครื่องบินฝ่าหุบเขาที่อากาศแปรปรวนต้องบินต่ำเรี่ยยอดไม้เพื่อหลบการตรวจจับของเรดาร์และปืนต่อสู้อากาศยานต
ต้องลงจอดบนรันเวย์ดินลูกรังแคบๆที่สร้างขึ้นบนไหล่เขาซึ่งบางที่ก็สั้นซะจนแทบจะถลายตกเหวภารกิจของพวกเขามีตั้งแต่การขนส่งข้าวสารเกลืออาวุธ M16 ปืนครกไปจนถึงการลำเลียงทหารบาดเจ็บกลับมาและที่สำคัญคือการรับส่งเจ้าหน้าที่ CIA ยังจุดต่างๆแอร์อเมริกาคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงสงครามลับนี้อย่างแท้จริงครับและเมื่อมีสายการบินลับก็ต้องมีสนามบินลับใช่ไหมล่ะครับ CIA ได้สร้างฐานทัพอากาศลับที่ใหญ่และสำคัญที่สุดขึ้นในหุบเขาที่ห่างไกลแห่งหนึ่งมันถูกเรียกว่าล่องแจ้งหรือในรหัสว่า LS-20A Lima Site 20 Alternateล่องแจ้งในช่วงพีคสุดๆนั้นถูกขนานนามว่าสถานที่ที่ลับที่สุดในโลกเลยทีเดียวครับมันไม่มีอยู่บนแผนที่โลกใบไหนเลยแต่ที่นั่นกลับคึกคักยิ่งกว่าเมืองใหญ่บางเมืองเสียอีกลองจินตนาการถึงเมืองที่ผุดขึ้นกลางหุบเขามีรันเวย์ยาวเหยียดที่รองรับเครื่องบินขึ้นลงหลายร้อยเที่ยวบินต่อวันมีโรงเก็บเครื่องบินมีคลังอาวุธขนาดใหญ่มีโรงพยาบาลมีศูนย์บัญชาการของนายพลวังเปาและที่ปรึกษา CIA มีตลาดสดมีโรงเรียนและมีประชากรชาวม้งและครอบครัวทหารอาศัยอยู่รวมกันหลายหมื่นคนล่องแจ้งคือหัวใจของปฏิบัติการทั้งหมดมันคือจุดที่อาวุธจากอเมริกาถูกส่งมาถึงและถูกกระจายต่อไปยังหน่วยรบต่างๆมันคือที่ที่ทหารบาดเจ็บถูกส่งกลับมารักษาและคือที่ที่เด็กหนุ่มชาวม้งถูกฝึกให้กลายเป็นทหารก่อนจะถูกส่งออกไปยังสมรภูมิซึ่งหลายคนก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยชีวิตในล่องแจ้งเต็มไปด้วยความขัดแย้งในตอนกลางวันอาจจะดูเหมือนเมืองปกติที่มีผู้คนใช้ชีวิตแต่พอกลางคืนเสียงปืนใหญ่และแสงระเบิดจากสมรภูมิที่อยู่ไม่ไกลก็จะดังสะท้อนก้องหุบเขาเป็นเครื่องเตือนใจว่าสงครามไม่เคยหยุดพักสงครามลับในลาวได้สร้างโลกคู่ขนานขึ้นมาโลกที่ภายนอกดูสงบสุขภายใต้สนธิสัญญาเจนีวาแต่ภายในกลับลุกเป็นไฟด้วยการต่อสู้ที่ดุเดือดและปฏิบัติการลับของ CIA ที่ไม่มีใครร่วงรู้บทที่ 4 เปลวไฟบนทุ่งหายหินและหากระสุนจากฟากฟ้าเอาละครับเมื่อกองทัพลับของนายพลวังเปากับ CIA ตั้งหลักได้แล้วสมรภูมิที่ดุเดือดที่สุดก็ระเบิดขึ้นพื้นที่ที่เป็นหัวใจของการสู้รบก็คือทุ่งหายหินในแขวงเชียงขวางครับทุ่งหายหินเป็นที่ราบสูงขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่งใครคลุมทุ่งหายหินได้ก็เหมือนคลุมภาคเหนือตอนกลางของลาวไว้ได้ทั้งหมดการรบที่นี่จึงเป็นไปอย่างดุเดือดและผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาโดยตลอดรูปแบบการรบมันเป็นอย่างนี้ครับช่วงฤดูฝนกองทัพประเทศลาวและเวียดนามเหนือจะเคลื่อนไหวลำบากเพราะฝนตกหนักและโคลนถล่มนี่คือโอกาสทองของกองทัพม้งนายพลวังเปาจะสั่งให้หน่วยรบพิเศษของเขาซึ่งชำนาญการรบแบบกองโจรเข้าโจมตีฐานที่มั่นของศัตรูยึดครองพื้นที่สำคัญโดยได้รับการสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดจากเครื่องบินของแอร์อเมริกาและเครื่องบินรบ T-28 ที่ CIA จัดหาให้ซึ่งนักบินก็เป็นชาวม้งและชาวไทยที่ถูกฝึกมาเป็นพิเศษช่วงฤดูแล้งพอหมดฝนถนนหนทางแห้งสนิทคราวนี้ถึงตาของฝ่ายคอมมิวนิสต์บ้างเวียดนามเหนือจะส่งกำลังทหารและรถถัง T-54 ทะลักเข้ามาเป็นระลอกคลื่นโจมตีทวงคืนพื้นที่ที่เสียไปกองทัพม้งซึ่งมีกำลังพลน้อยกว่ามากจะต้องสู้รบอย่างถวายหัวเพื่อชะลอการบุกให้ได้นานที่สุดก่อนจะล่าถอยกลับขึ้นไปบนภูเขาสูงเพื่อรอให้ถึงฤดูฝนอีกครั้งมันเป็นวงจรแห่งการสู้รบที่ไม่สิ้นสุดแบบนี้ปีแล้วปีเล่าครับแต่สิ่งที่ทำให้สงครามครั้งนี้โหดร้ายและแตกต่างจากสงครามอื่นๆคือบทบาทของกำลังทางอากาศของอเมริกาครับจำได้ไหมครับว่าอเมริกาห้ามส่งทหารราบเข้าไปในลาวแต่สนธิสัญญาไม่ได้ห้ามเรื่องการทิ้งระเบิดนี่คือช่องโหว่ที่อเมริกาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ประธานาธิบดีสหรัฐได้อนุมัติปฏิบัติการทิ้งระเบิดในลาวอย่างลับๆเพื่อตัดเส้นทางโฮจิมินห์และสนับสนุนกองทัพของวังเปาและมันไม่ใช่การทิ้งระเบิดธรรมดานะครับแต่มันคือการปูพรมด้วยระเบิดที่หนักหน่วงและยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติลองฟังข้อมูลนี้แล้วคุณจะช็อกครับ
ระหว่างปี 1964 ถึง 1973 สหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดลงบนแผ่นดินลาวมากกว่า 2 ล้านตัน ให้เห็นภาพนั่นคือปริมาณระเบิดที่มากกว่าระเบิดทั้งหมดที่ฝ่ายสัมพันธมิตรใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ทั้งในสมรภูมิยุโรปและแปซิฟิกรวมกันเสียอีก เครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดยักษ์อย่าง B-52 จะบินขึ้นจากฐานทัพในประเทศไทยเช่นอู่ตะเภาแล้วบินไปปล่อยระเบิดจำนวนมหาศาลลงบนเส้นทางโฮจิมินห์และพื้นที่ควบคุมของประเทศลาวมีการคำนวณกันว่าโดยเฉลี่ยแล้วมีการทิ้งระเบิด1ระลอกเครื่องบินทุกๆ8นาทีตลอด24ชั่วโมงเป็นเวลา9ปีเต็มคุณพระช่วยลองนึกภาพการใช้ชีวิตอยู่ใต้หาระเบิดแบบนั้นสิครับหมู่บ้านโรงเรียนวัดวาอารามไร่นาทุกสิ่งทุกอย่างถูกทำลายจนราบเป็นหน้ากลองผู้คนต้องอพยพหนีตายเข้าไปอาศัยอยู่ในถ้ำและอุโมงค์ใต้ดินเพื่อเอาชีวิตรอดและที่น่าเศร้าที่สุดคือระเบิดที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นระเบิดพวงระเบิดแม่ขนาดใหญ่1ลูกเมื่อถูกปล่อยลงมาจะแตกตัวกลางอากาศปล่อยลูกระเบิดย่อย submunitions หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าบอมบี้ออกมาอีกหลายร้อยลูกกระจายไปทั่วบริเวณกว้างปัญหาก็คือลูกระเบิดย่อยเหล่านี้จำนวนมากคาดว่าประมาณ 30% มันไม่ระเบิดในทันทีครับมันจะกลายเป็นกับระเบิดที่ฝังตัวอยู่ใต้ดินรอคอยเหยื่อผู้โชคร้ายไปอีกหลาย10 ปีให้หลังนี่คือมรดกอันแสนเจ็บปวดที่สงครามลับทิ้งไว้ให้คนลาวมาจนถึงทุกวันนี้สำหรับชาวมงสงครามได้กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของพวกเขาไปชายชะกันทุกคนต้องไปเป็นทหารเมื่อพวกเขาเสียชีวิตในสนามรบเด็กหนุ่มที่อายุเพียง 13-14 ปีก็จะถูกเกณฑ์ไปรบแทนสงครามได้พรากทั้งพ่อพี่ชายและลูกชายไปจากครอบครัวจนหมดสิ้นผู้หญิงต้องกลายเป็นเสาหลักในการดูแลครอบครัวและชุมชนมันคือการเสียสละที่ประเมินค่าไม่ได้เลยครับบทที่ 5 การทรยศและการล่มสลายสงครามดำเนินไปอย่างดุเดือดเกือบ10 ปีกองทัพม้งของนายพลวังเปาแม้จะสูญเสียอย่างหนักแต่ก็สามารถตรึงกำลังของเวียดนามเหนือและประเทศลาวไว้ได้อย่างน่าทึ่งพวกเขาคือกันชนที่ปกป้องประเทศไทยจากการขยายอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและช่วยลดแรงกดดันในสงครามเวียดนามได้อย่างมหาศาลแต่แล้วกระแสลมทางการเมืองในอเมริกาก็เริ่มเปลี่ยนไปครับสงครามเวียดนามกลายเป็นสงครามที่ไม่เป็นที่ชื่นชอบของชาวอเมริกันอีกต่อไปมีการประท้วงต่อต้านสงครามครั้งใหญ่ทั่วประเทศรัฐบาลสหรัฐถูกกดดันอย่างหนักให้ถอนทหารออกจากเวียดนามและเมื่ออเมริกาเริ่มถอนตัวออกจากเวียดนามการสนับสนุนสงครามลับในลาวก็ลดน้อยถอยลงด้วยเงินทุนถูกตัดอาวุธถูกส่งมาน้อยลงการสนับสนุนทางอากาศก็บางตาลงไปเรื่อยๆกองทัพม้งที่เคยพึ่งพาการสนับสนุนจาก CIA มาโดยตลอดก็เหมือนถูกลอยแพอยู่กลางมหาสมุทรและฟางเส้นสุดท้ายก็ขาดลงเมื่อมีการลงนามในข้อตกลงสันติภาพปารีสในปี 1973 ซึ่งนำไปสู่การถอนทหารอเมริกันทั้งหมดออกจากเวียดนามใต้และตามมาด้วยการจัดตั้งรัฐบาลผสมครั้งที่ 3 ในลาวในปี 1974สำหรับชาวม้งนี่คือสัญญาณแห่งหายนะพวกเขารู้ดีว่ารัฐบาลผสมที่มีฝ่ายประเทศลาวร่วมอยู่ด้วยนั้นย่อมไม่เป็นผลดีกับพวกเขาแน่ๆความรู้สึกเหมือนถูกทรยศและทอดทิ้งจากมหามิตรอย่างอเมริกาเริ่มกัดกินหัวใจของพวกเขา CIA เริ่มทยอยถอนเจ้าหน้าที่ของตนเองออกจากลาวภารกิจลับที่ดำเนินมานานนับ10 ปีกำลังจะปิดฉากลงทิ้งให้ชาวม้งต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมของตนเองและแล้ววันที่เลวร้ายที่สุดก็มาถึงปี 1975 กรุงไซงอนในเวียดนามใต้แตกพ่ายกรุงพนมเปญในกัมพูชาก็ถูกเขมรแดงยึดครองและในที่สุดขบวนการประเทศลาวก็ทำการยึดอำนาจเบ็ดเสร็จในประเทศลาวพร้อมกับล้มล้างระบอบกษัตริย์ที่มีมายาวนานกว่า600 ปีและสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวขึ้นมาแทน
สงครามจบแล้วแต่ฝันร้ายของชาวม้งเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นครับรัฐบาลใหม่ของประเทศลาวประกาศกล้าวว่าจะต้องล้างแค้นชาวม้งที่เคยร่วมมือกับจักรวรรดินิยมอเมริกาให้สิ้นซากการกวาดล้างและสังหารหมู่ชาวม้งจึงเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบนายพลวังเปาและผู้นำระดับสูงบางส่วนถูก CIA อพยพออกมาได้ทันท่วงทีแต่ทหารและประชาชนชาวม้งอีกนับแสนชีวิตถูกทิ้งไว้เบื้องหลังพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหนีตายภาพอันน่าสลดใจของการอพยพครั้งใหญ่จึงเกิดขึ้นชาวม้งนับแสนคนต้องทิ้งบ้านเรือนและทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลังเดินเท้าฝ่าป่าเขาที่อันตรายเพื่อมุ่งหน้ามายังชายแดนไทยหลายคนต้องเสี่ยงชีวิตว่ายข้ามแม่น้ำโขงที่เชี่ยวกรากหลายพันคนเสียชีวิตระหว่างการเดินทางทั้งจากการอดอยากโรคภัยไข้เจ็บและการทุกทหารประเทศลาวตามล่าผู้ที่รอดชีวิตมาถึงฝั่งไทยได้ก็ต้องไปอาศัยอยู่ในศูนย์อพยพอย่างแออัดยัดเยียดเช่นที่บ้านวินัยจังหวัดเลยหรือหนองคายซึ่งกลายเป็นบ้านหลังใหม่ที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและนี่คือจุดเริ่มต้นของการพลัดถิ่นของชาวม้งพวกเขาได้กลายเป็นผู้ลี้ภัยที่กระจัดกระจายไปทั่วโลกทั้งในสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสออสเตรเลียและประเทศอื่นๆทิ้งไว้เพียงเรื่องราวแห่งความกล้าหาญการเสียสละและความเจ็บปวดไว้บนแผ่นดินลาวบทสรุปมรดกของสงครามที่โลกลืมแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้สอนอะไรเราบ้างครับท่านผู้ฟังสงครามลับในลาวจบลงไปนานเกือบ50 ปีแล้วแต่มรดกของมันยังคงอยู่ 1. ปัญหาทุ่นระเบิดที่ยังไม่ระเบิด UXO แผ่นดินลาวยังคงเต็มไปด้วยบอมบี้นับล้านลูกที่รอวันระเบิดมันคือฆาตกรเงียบที่ฆ่าชีวิตและสร้างความพิการให้แก่ชาวลาวโดยเฉพาะเด็กๆมาจนถึงทุกวันนี้ลาวกลายเป็นประเทศที่ถูกทิ้งระเบิดหนักที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรและสงครามสำหรับพวกเขามันยังไม่จบ 2. ชุมชนชาวม้งพลัดถิ่นชาวม้งที่อพยพไปตั้งรกรากในอเมริกาและประเทศอื่นๆได้สร้างชุมชนที่เข้มแข็งขึ้นมาพวกเขายังคงรักษาวัฒนธรรมและตัวตนของตัวเองไว้แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องต่อสู้กับความทรงจำอันเจ็บปวดจากสงครามและความรู้สึกของการสูญเสียบ้านเกิดเมืองนอน 3. บทเรียนของสงครามตัวแทนเรื่องราวของลาวคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของความโหดร้ายของสงครามตัวแทนที่ซึ่งมหาอำนาจใช้ชาติเล็กๆเป็นเครื่องมือในเกมการเมืองของตนเองโดยไม่สนใจชะตากรรมของผู้คนที่ต้องรับผลกระทบโดยตรงสงครามลับในลาวอาจจะเป็นเพียงเชิงอัดเล็กๆในหน้าประวัติศาสตร์โลกสำหรับใครหลายคนแต่สำหรับชาวลาวและชาวม้งมันคือบาดแผลขนาดใหญ่ที่ไม่มีวันจางหายมันคือเรื่องราวของความกล้าหาญของนักรบแห่งขุนเขาที่ลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องบ้านเกิดและในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องราวของโศกนาฏกรรมของการถูกทอดทิ้งและหลงลืมดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณได้ยินชื่อประเทศลาวผมหวังว่าคุณจะไม่นึกถึงแค่ภาพของความสงบสุขและสวยงามเพียงอย่างเดียวแต่อยากให้ระลึกถึงเรื่องราวอันซับซ้อนและเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ภายใต้แผ่นดินนั้นด้วยเรื่องราวของสงครามลับที่ไม่ควรมีใครต้องลืมสำหรับวันนี้เวลาของเรื่องเล่าจากอดีตก็หมดลงแล้วครับหวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากในวันนี้จะให้ทั้งความรู้และข้อคิดแก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยแล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ